เธอเช็ดกีจากหน้าไปหลังหรือหลังไปหน้าตอนเด็กๆเคยใช้สบู่กีแห้งมากกีแห้งมาก twerk มันช่วยด้านเซ็กไหมเธอว่า ใช้ติดชื่อเช็ดกีเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งที่แม่ฉันทำก็คือให้ฉันไปขัดบันไดรู้จักไหม Kiki Academy Welcome to Kiki Academy และขอต้อนรับตู่ซาติสค่ะสวัสดีค่ะ Oh my god วันนี้รู้ไหมรายการเราเนี่ยชื่อว่า Kiki Academy เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันก็ต้องคุยเรื่องกีกี้อยู่แล้วเธอมีชื่ออื่นไหมถ้าเกิดเธอเรียก Kiki ที่ห้ามเรียกคำว่าอยู่กับเพื่อนก็เรียกค่ะเหรอแล้วเรารู้สึกว่าส่วนตัวเราแล้วเนี่ยด้วยความที่เรามีกีเรามีความรู้เรื่องกีไหมก็คือรู้เผินๆรู้แบบวิธีการทำความสะอาดรู้ว่าจุดไหนคือจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ถึงขั้นรู้ลึกว่าแบบฟิลแบบว่าฟิลแพทย์ที่แบบสามารถแหวกแล้วบอกได้ว่าสิ่งนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่เพราะรายการนี้เราอยากสร้างขึ้นมาเพราะว่าเรื่องกีที่ผู้หญิงมีกลับกลายเป็นเรื่องที่ดูน่าอายไม่พอนะพออายแล้วอ่ะมันจะไม่กล้าพูดและไม่กล้าดูแลเผื่อมีปัญหาก็ไม่รู้จะแก้ยังไงก็เลยรู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันแบบว่ามาทั้งแบบ empower ให้รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้คุยได้เราจะคุยให้ดูควรเพราะว่าจริงๆสาวไทยก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอายเราจะไม่กล้าปรึกษาสมมติว่าเรามีอาการอะไรก็เราก็จะไม่กล้าไปหาหรือแม้กระทั่งการไปหาหมอหรือการตรวจภายในนี่เจอเพื่อนที่แบบอายุ30เราก็ยังไม่เคยไปตรวจภายในอะไรเงี้ยเลยเพิ่งแบบตรวจครั้งแรกตอนอายุ30อะไรเงี้ยซึ่งนี่ก็รู้สึกว่าอยากทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จะคุยกันเรื่องกีกี้หรือว่าการไปปรึกษาแพทย์เรื่องกีกี้อะไรอย่างเงี้ยงั้นถามคำถามกีเรื่องแรกเลยคิดว่าครั้งแรกที่คุยเรื่องกีอายุเท่าไหร่แล้วคุยเรื่องอะไรคือ conversation ของกีมาในชีวิตเธอยังไงอาจจะม.1 อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะฟีลแบบไม่กล้าคุยแต่ว่าพอเราเริ่มม.2 ปุ๊บเพื่อนเราเริ่มคุยเรื่องกีกี้เริ่มคุยกันเรื่องแบบการมีเพศสัมพันธ์อะไรเงี้ยตอนม.2 ในโรงเรียนของฉันก็ไม่เข้าใจตอนนั้นแบบเราสามารถเอาอะไรเข้าไปในกีกี้ของเราได้ด้วยหรอคือเราก็พอรู้แหละว่าคนเรามีผู้หญิงกับผู้ชายคือมีเพศสัมพันธ์กันแต่เราไม่รู้วิธีการจริงๆก่อนนั้นอ่ะเวลาแบบพอเราเริ่มรู้แล้วเราก็จะมีเพื่อนก็จะเปิดหนังโป๊ให้เราดูใช่ปะแล้วก็จะรู้สึกว่าหนังโป๊ในตอนนั้นอ่ะมันมีความแบบหุยชมพูไร้ขนเรียบเนียนแบบว่าโหอย่างกับแบบพลาสติกเหมือนตุ๊กตาซึ่งเราก็รู้สึกว่ากูผิดปกติละไม่แต่การที่หาหมอไม่แต่การที่อยู่มีเพื่อนแล้วคุยกันมันทำให้แบบคือถ้าเกิดมันมีแค่เรากับหนังโป๊ก็มีแค่เรากับหนังโป๊ที่เปรียบเทียบกันพอมันมีกลุ่มกันคุยกับเพื่อนก็แบบว่าอ้าวเธอก็ไม่ได้สีเหมือนเขาพวกเราธรรมดาดิปกติดิตอนนั้นมีบางจำพวกด้วยที่แบบบอกว่าเนี่ยถ้าสมมติว่ากีเธอมันไม่ได้เรียบเนียนหรือมันแบบอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรแคมไนถ้าสมมติว่ามันยื่นออกมาแสดงว่าเธอมีอะไรกับผู้ชายมาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเพื่อนเราบางคนก็คือแบบมึงกูยังไม่เคยมีอะไรกับผู้ชายเลยแต่ของกูก็ไม่ได้เข้าไปข้างในขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเรียนรู้ว่ากีมีหลายประเภทมีหลายรูปแบบมีหลายสีสันด้วยความที่มันไม่ได้พูดถึงในเชิง education เยอะแล้วไม่มีครูคนไหนมาอธิบายว่าเนี่ยแค่บางทีมันออกมาได้นะอย่างเงี้ยคือเขาแค่จะบอกว่าอันนี้ชื่ออย่างนี้นะชื่อเยอะมากใช่แล้วบางทีไม่รู้ว่าฟังก์ชันอะไรเลยแล้วไม่รู้ว่าจะจำไปเยอะขนาดนั้นทำไมแต่มันไม่มีความ practical ในว่าเฮ้ยแต่ที่จริงทุกคนธรรมชาตินั่นกับสีมันเป็นแบบนี้คือเขาไม่ถึงดีเทลไงเพราะมันเริ่มสดตัวแล้วเพราะว่าเราก็อยู่กับเพื่อนแบบนั้นด้วยความไม่มั่นใจมาตลอดว่าเรารู้สึกว่าเราไม่สวยฉันจะไปกล้ามีอะไรกับผู้ชายได้ยังไงถ้าเขาเห็นอวัยวะเพศของฉันเพศของฉันไม่สวยเขาจะหมดอารมณ์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่อย่างนั้นมาตลอดในวัยเด็กก็คือเขินแต่ในชีวิตจริงไม่มีใครถอยเลยนะถ้าเกิดเจอกีก็คือกีอะค่ะมันก็มีหลายรูปแบบอะค่ะแล้วเราเชื่อว่าคนที่แบบเราจะร่วมเพศด้วยถ้าเขาแบบโอเคจริงๆเขาก็มานั่งซีเรียสอยู่แล้วเข้าใจปะใช่ถ้าเกิดเขาชอบเราในแบบที่เราเป็นด้วยแล้วกีมันเป็นฟังก์ชันของมันนะไม่ใช่แบบว่ากีสวยไม่สวยในแบบของเราไม่ได้แปลว่ามันใช้ไม่ได้นะกีกี้แฟคกีกี้101รู้จักกีกี้ของคุณดีหรือยังสิ่งที่โรงเรียนไม่ได้สอนทุกคนรู้หรือเปล่าว่ากีกี้ของเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงและองค์ประกอบมีอะไรบ้างทำไมเราถึงมีความรู้สึกที่หลากหลายทั้งดีสุดๆแล้วก็อ่อนไหวสุดๆในจุดเดียวกันวันนี้จะมาบอกค่ะกีกี้ของเราประกอบไปด้วยหลายส่วนที่สำคัญค่ะเช่นแคมใหญ่เลเบียมาจอรา
แคมเล็ก labia minora clitoris หรือ vagina ที่เป็นช่องคลอดนั่นเองเริ่มจากแคมใหญ่นะคะ labia majora ค่ะแคมใหญ่นะคะคือขอบผิวหนังเนาะที่อยู่ด้านนอกสุดนะคะแล้วเราจะมีขนเมื่อเราโตขึ้นแคมใหญ่เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ข้างนอกสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะคอยปกป้องทุกอย่างที่อยู่ข้างในค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นแคมเล็กค่ะหรือว่า labia minora นะคะตัวนี้ก็เป็นผิวบางๆเหมือนกันนะคะที่อยู่ในแคมใหญ่อีกทีซึ่งตัวนี้จะคอยปกป้องท่อปัสสาวะนะคะแล้วก็ช่องคลอดนั่นเองค่ะต่อไปค่ะคือ clitoris นะคะclitoris คือตุ่มขนาดเล็กเนี่ยที่ไวมากต่อความรู้สึกจะทำหน้าที่ให้ความสุขทางเพศค่ะจะอยู่เหนือนะคะช่องคลอดในขณะที่ท่อปัสสาวะนะคะหรือ urethra นะคะคือเป็นท่อเล็กๆเนี่ยที่นำปัสสาวะออกจากร่างกายไปนะคะจะอยู่ใต้ clitoris แล้วก็เหนือช่องคลอดค่ะสุดท้ายนะคะคือช่องคลอดหรือ vagina นะคะคือช่องที่ยืดหยุ่นนะคะ connect ตั้งแต่ภายนอกสู่ภายในเข้าไปหมดลูกเลยทำหน้าที่มีเซ็กส์คลอดลูกนะคะแล้วก็ระบายประจำเดือนค่ะดังนั้นนะคะการดูแลกิกกี้ของเราเนี่ยจึงสำคัญมากนะคะเริ่มเลยจากการดูแลที่ถูกต้องคือล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะและไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่รุนแรงหรือมีเคมีเยอะเกินไปเพราะว่าจะเกิดอาการอักเสบนะคะหรือว่าทำให้แบคทีเรียดีเนี่ยมันลดลงนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยไม่ควรส่วนล้างเลยนะคะเพราะมันจะทำให้กิกกี้ของเราเสียสมดุลหรือเสียบาลานซ์ไปได้ค่ะและอีกอย่างที่สำคัญนะคะคือการเลือกใส่เสื้อผ้านะคะหรือกางเกงในเนี่ยที่มีความสะอาดแล้วเราก็ระบายอากาศได้ดีเพื่อไม่ให้มันไม่อับชื้นแล้วก็ลดอาการนะคะเป็นเชื้อราได้ด้วยเพราะการดูแลกิกกี้เนี่ยเราต้อง make sure ว่าทั้งสมดุลและก็ balance ค่ะสุดท้ายนี้นะคะสาวๆอย่าลืมฟังร่างกายของเราเองด้วยนะคะว่ากิกกี้บอกอะไรแล้วว่าเราควรทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดให้ตัวเองเนาะถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติเช่นแบบตกขาวหรือว่าคันเนี่ยควรรีบไปปรึกษาแพทย์นะคะเขาจะให้คำแนะนำแล้วก็ได้รักษาให้เร็วและมีประสิทธิภาพที่สุดค่ะกีตัวนี้น่าจะไม่ดีเพราะมันแบบว่ามันดูสีมันไม่ดีสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่หลายอย่างร่วมด้วย ในการดูแลแล้วในการดูแลกีเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไหมยิ่งเราสาวๆเราวัยรุ่นเนี่ยก็จะมีปจดประจำเดือนเมนอะไรต่างๆเนี่ยมันมีการดูแลเปลี่ยนไปยังไงคือแบบเราต้องเรียนรู้เองหรือคือเคยมีเคสรู้สึกว่าถกกางเกงออกมาช่วงปีประจำเดือนแล้วมันกลิ่นตีหน้าอะไรมีไหมนี่ก็ทำตามที่ทุกคนรู้เลยก็คือการล้างด้วยน้ำเปล่าปกติมีโมเมนต์ที่ได้รู้สึกกลิ่นกีตัวเองไหมมีในวันที่เราออกกำลังกายในวันที่เราเหงื่อออกอะไรเงี้ยการมีกลิ่นเป็นเรื่องปกติแต่ถ้ามันมีกลิ่นที่มากเกินไปแล้วก็ต้องไปปรึกษาแพทย์แต่ว่ามันจะบอกว่ามันมีช่วงหนึ่งนะที่แบบว่าที่นี่เคยมีช่วงคันแล้วก็ประเทศไทยอ่ะชอบมีสายชำระใช่ปะแต่ชอบไม่มีทิชชู่แล้วมันจะทำให้น้องกีของเรามันอับแล้วแต่ที่จริงจะบอกว่ากีเราอะทุกคนมันต้องแห้งคือมันควรมีความมอยส์ของมันอยู่แล้วจากข้างในแต่ไม่ใช่พวกน้ำไปอะแล้วพอเราใส่กางเกงพับปุ๊บกางเกงในของเรามันจะชื้นและไอ้ชื้นนี่แหละมันจะดึงให้แบคทีเรียอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วฉี่เสร็จฉีดน้ำได้แต่ต้องซับให้แห้งถูกอันนี้คือสำคัญสุดเลยแล้วฉันเคยโดนอะไรรู้ไหมเพราะที่ฉันจำได้ว่าฉันเรียนอยู่โรงเรียนไทยช่วงหนึ่งแล้วฉันกำลังเดินไปห้องน้ำแล้วฉันเป็นคนที่ชอบทิชชู่ไงรู้สึกว่ากีมันแห้งมันฟีลกู๊ดอะเพราะว่าเคยอยู่แล้วฉี่แล้วรู้สึกว่าอุ๊ยมีแต่น้ำไม่มีทิชชู่พยายามจะทวร์กออกไปสะบัดแต่มันก็ยังแฉะอยู่ไงแล้วก็ก็ใส่กางเกงในต่อไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่สบายตัวเลยอ่ะมันรู้สึกมันอับอะไรอย่างเงี้ยไปตามหาทิชชู่ว่ามีใครมีทิชชู่บ้างแล้วมันมีเด็กผู้หญิงกลๆอยู่2 คนบอกว่าใช้ทิชชู่เช็ดกีเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันแบบว่า what did you just bully me you bully ที่เช็ดกีแล้วฉันบอกว่าอยู่ไม่เช็ดเหรอเขาก็ไม่รู้จะตอบอะไรเขาบอกว่าเฮ้ยไม่เช็ดกีอ่ะเดี๋ยวกีแบบเปียกกีแฉะไม่ดีนะแล้วเขาก็เริ่มแบบตรงนั้นนะแล้วฉันรู้สึกว่าวันนั้นอ่ะเป็นวันที่มันเปลี่ยนอะไรในตัวเขาในเชิงของการดูแลเพราะว่าตอนแรกอ่ะไม่มีใครบอกเขาเชื่อเลยแล้วเขาไม่รู้เลยเขาต้องเช็ดแล้วฉันบอกว่าอยู่ต้องเช็ดนะเพราะถ้าเกิดล้างแล้วมันจะอับเลยอยู่ต้องเช็ดอย่างเงี้ยแล้วจำได้ฉันอายุประมาณ10 กว่าปีเหมือนกันนะแล้วตอนฉันรู้สึกว่า brain ไม่รู้ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดไม่เป็นไรนานๆเนี่ยเราไม่ดูแลกีมีปัญหาได้ทุกคนใช่พกทิชชู่ด้วยนะจ๊ะแต่ว่านี่อยากจะเล่าประสบการณ์การมีประจำเดือนครั้งแรกตลกมากคือเนี่ยจำได้ว่ามีประจำเดือนครั้งแรกอะไปต่างจังหวัดกับแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันออกมานิดเดียวเว้ยซึ่งเราก็แบบตกใจมากว่ามีเลือดออกมาจากกีฉันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนำไปบอกแม่ก็บอกว่าอาจจะมีประจำเดือนนะอะไรเงี้ยแล้วสิ่งที่แม่ฉันทำก็คือให้ฉันไปขัดบันไดรู้จักไหมรู้จักหรือเปล่าสวีเดนมีให้ทำหรือเปล่าบันไดขัดบันได3 ขั้นกูแม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแม่ให้ทำไมแม่บอกขัด3 ขั้นแล้วเราจะมีประจำเดือน3 วันกูมี5 วันตลอดคือเหมือนตอนนั้นมันมีแป๊บเดียวแล้วก็หายไปครึ่งปีเลยสรุปงง เป็นสาวยังสาวกี่โมงจนแบบสรุปก็มีอีกครั้งหนึ่งก็แบบตอนกลับมากรุงเทพอะไรเงี้ยแล้วสมมติว่าตอนที่เราเป็นประจำเดือนมันก็เป็นช่วงเดียวกับการที่แบบขนตรงนู้นตรงนี้ขึ้นถ้ามีการ manage กิกกี้ยังไงสมมติว่า
ขนฮามอยเพิ่งขึ้นอย่างเงี้ยคือจะบอกว่าตอนนั้นก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเราก็ล้างด้วยน้ำเปล่าปกติแต่ก็มียุคนึงนะที่เรารู้สึกว่าเราจะโกนมันมียุคหนึ่งนวัตกรรมเลเซอร์ยังไม่เข้าสมัยเด็กๆเราก็จะใช้การโกนแล้วคือคันมากตอนขึ้นคือใช่ตอนแรกฉันโกนใช่ไหมแต่ฉันก็เริ่มอยากจะแว็กซ์แล้วฉันแว็กเองที่ดูที่แบบไปซื้อมาทำอย่างเงี้ยแล้วก็แยกออกมาแล้วแบบ yes I will wax พูดแบบแทบร้องไห้ช็อกตกใจอ่ะโหดมากมันดึงไปเลยอ่ะแล้วกี้แดงไปเลยอ่ะรู้สึกว่ากี้วันนั้นเปลี่ยนสีแล้วไม่กลับมาอีกเลยนี่ไงกี้อมชมพูยูอย่าแว็กเองนะมันเจ็บมากเลยแล้วมันเป็นเลือดซิปเลยอ่ะและเกิดเรียกได้ทุกคนช่วยแนะนำเลยนะเล็มมันพอแล้วก็โตขึ้นเป็นเลเซอร์ก็ได้แล้วแต่ยูดูแลของยูแต่ว่าตอนนั้นรู้สึกแบบว่าแว็กไม่ผ่านนะอย่าแว็กสงสารกีตอนนั้นน่ะใช่ฉันไม่ได้เจนเท่ากับกีเลยตอนนั้นถ้ามันพูดได้มันคงแบบว่าเถิดเจ็บอย่างเงี้ยกีเปียกครั้งแรกจัดการยังไงคือต้องบอกว่าจำไม่ได้จริงๆว่ากีเปียกครั้งแรกตอนไหนแต่จะบอกว่าอันเนี้ยเพิ่งคนพบว่ามีหลายคนเป็นเหมือนกันเว้ยผู้หญิงเราบางคนจะไม่รู้ว่าวิธีการช่วยตัวเองทำยังไงใช่ปะไม่เคยรู้เลยจนกระทั่งโตว่าตัวเองอ่ะช่วยตัวเองมาตลอดแต่ไม่รู้ตัวเว้ยไม่คือเธอประเทศไทยมันจะมีสายชำระใช่ปะแล้วเวลาที่เราฉีดเสร็จอะเราจะฉีดใส่แล้วมันโดนตรงแบบตรงนี้ Amazing พอดีแล้วเราก็แบบหุ้ยแปลกๆแรกๆรู้สึกเจ็บรู้สึกว่าไม่เป็นไรสักพักเริ่มสงสัยคือเรายังไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไรแต่เราก็ฉีดต่อจนมันถึงจุดที่แบบว่าที่เขาเรียกกันว่าเสร็จเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแค่รู้สึกว่าถึงจุดเนี้ยแล้วมันฟินมากก็ทำมาเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเว้ยคือไม่รู้ว่ามันชื่อเรื่องว่าช่วยตัวเองแต่แค่รู้สึกว่าทำกิจกรรมนี้แล้วมันรู้สึกดีจังเลยหลังจากนั้นการเข้าห้องน้ำของเราก็เป็นการเข้าห้องน้ำที่นานสุดๆไปเลยแต่ว่าสายยางก็คือกลายเป็นคนของเธอไปแล้วอุปกรณ์ของเธอไปแล้วแต่ว่าคือตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นแล้วจนตอนแรกเราก็นึกว่าเราแปลกเว้ยจนแบบก็เปิดใจคุยกับเพื่อนหลายๆคนเพื่อนหลายคนบอกว่ากูก็ทำเหมือนกันแต่ไม่กล้าบอกใครอะไรอย่างเงี้ยเพราะอายเข้าใจปะเธอดูแลกีเธอยังไงมีริชวลอะไรหรือเปล่าก็มีก็ล้างให้สะอาดซับให้แห้งตอนเด็กๆเคยใช้สบู่กี่แห้งมากคือสะอาดเกินเรียกว่าความมอยส์มันหายไปหมดเลยซึ่งมันไม่ดีเลยค่ะมันไม่ดีเลยมันแบบมันแห้งเหือดเกินล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วก็อย่าใช้สารเคมีที่รุนแรงกันไปนะคะเธอเช็ดกีจากหน้าไปหลังหรือหลังไปหน้าเช็ดจากหน้าไปหลังจนแบบไม่ใช่ผู้หญิงเป็นคนมาบอกนะแต่ผู้ชายเป็นคนมาบอกเพราะผู้ชายไปเรียนมาผู้ชายคนนั้นก็เลยมาบอกเพื่อนฉันที่เป็นแฟนแล้วเพื่อนฉันก็เลยมาบอกฉันอีกทีนึงว่ามึงแฟนกูบอกมาว่าให้ล้างนี้กูแบบโอ้ my god จริงเหรอหลังจากนั้นฉันก็ทำตามนั้นตลอดเลยจ้ะคือต้องเช็ดกีต้องเช็ดจากบนไปล่างเพราะถ้าเกิดเช็ดล่างไปบนน่ะเหมือนกับสมมติว่าเราออกมาอย่างเงี้ยมันขึ้นมาที่กีมันติดเชื้ออะไรต่างๆได้แต่ถ้าเกิดเราเอากีลงล่างไปแล้วก็ทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยเรามีความเชื่อว่าคนที่เต้นเก่งมีเซ็กเก่งยูว่ามีความจริงไหมคือฉันไม่รู้ว่าฉันเก่งไหมแต่ว่าแฟนคนนี้ก็คือเป็นคนเดียวของฉันทั้งชีวิตฉันก็เลยไม่รู้ว่าฉันเก่งหรือเปล่าเข้าใจปะจริงๆฉันเป็นคนชอบเรื่องเซ็กมากแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าฉันก็คือเก็บพรหมจรรย์ของตัวเองไว้เพราะว่ากลัวท้องอะไรเงี้ยระหว่างนี้แฟนฉันอดทนอ่ะฉันก็ได้รับเรื่องจากเพื่อนมาเพราะเพื่อนฉันชอบเมาเข้าใจปะกูทำแบบนี้นะแฟนกูฟินมากกูก็จำจนกระทั่งวันหนึ่งเราก็ไปปฏิบัติจริงแฟนเราก็ตกใจว่าไหนเธอบอกเธอไม่เคยไงไม่เรียกเพื่อนแล้วเรียกเซนเซเซนเซขอบคุณมากการทเวิร์กมันช่วยด้านเซ็กไหมเธอว่าเอาจริงนะคือการทเวิร์กอ่ะมันไม่ได้ช่วยทำให้ผู้ชายฟินขนาดนั้นเพราะว่าจังหวะตูบมันไม่เหมือนกันเข้าใจปะคือทเวิร์กมันคือแบบขยับนิดเดียวซึ่งการที่จะทำให้คู่เราของเราฟินเนี่ยมันต้องขยับสูงขึ้นมันต้องมีการใช้ขาช่วยซึ่งอันนั้นมันคือการสควอตมันเหนื่อยไหมกับการเหนื่อยชิบหายเหนื่อยมากคือผู้ชายบางคนน่ะโอ้โหอยากให้ผู้หญิงขึ้นไปนะแล้วไม่ได้นั่งนะเป็นการสควอตอ่ะซึ่งเป็นท่าเฟเวอร์ของเขานะเหนื่อยมากคือขามันเหนื่อยมากจนแบบว่ามันเหมือนกับจะไม่ไหวแล้วเพราะทเวิร์กอ่ะมันคือการแบบเด้งแล้วปล่อยให้ตูดที่เหลือมันเด้งตามใช่มันคือมันไม่ได้เด้งแบบถ้าเกิดอย่างเงี้ยคือไม่ทเวิร์กอันเนี้ยคือไม่ได้ทเวิร์กนะควบคุมไปทั้งร่างกายใช่ไหมแต่การทเวิร์กมันคือแบบใช่มันแค่นี้มันคือการอย่างเงี้ยเธอทดลองทำแค่นั้นแล้วมันไม่ช่วยค่ะฉันก็ไม่ฟินฉันก็ไม่ฟินเข้าใจป่ะคือมันแค่มันสวยงามโอเคมันสวยงามมันดูเซ็กซี่มันดูแบบสวยมากแต่ในเรื่องความรู้สึกไม่ช่วยแต่ว่าแค่จะบอกไว้นะคะ appreciate กิกกี้ที่อยู่ได้รับนะคะเพราะว่าการตั้งใจของเขาเนี่ยมันคือ Amazing มากถูกต้องโอเคค่ะอันนี้นะคะเป็นวันที่พูดถึงเรื่องกิกกี้เนาะก็ฝากดูแลกันด้วยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่คุยได้เนาะคุยได้อยู่แล้ว last message เลยเป็นการฝาก message ให้สาวๆกับเรื่องกีและความมั่นใจจ้ะ
ก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าเรื่องกีเป็นเรื่องปกติไม่ว่าคุณจะมีกีสีไหนขนาดเท่าไหร่ไม่ว่าคุณจะมีกีที่แบบว่าสวยงามหรือสีเป็นแบบชมพูดาร์กช็อกโกแลตวานิลลาทุกอย่างก็คือกีก็คือกีค่ะทุกคนมั่นใจเข้าไว้แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยให้กล้าพูดถ้ายังรู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าปัญหาเนี่ยมันคือปกติหรือเปล่าให้ลองปรึกษาเพื่อนดูก่อนเพราะว่าปัญหาของคุณอาจจะเป็นเรื่องปกติเหมือนที่เราเคยไม่มั่นใจกีตัวเองแล้วไปคุยกับเพื่อนปุ๊บกีกูปกติแต่ถ้าปรึกษาแล้วเพื่อนรู้สึกว่าไม่นะกูไม่เป็นไปปรึกษาแพทย์ค่ะก็จะได้ตรวจเจอไวเกิดอะไรขึ้นจะได้แก้ไขได้ทันนะฮะใช่ค่ะเห็นด้วยนะคะมีอะไรเนี่ยไปตรวจก่อนหมอจำกีเราไม่ได้จริงๆคือคิดว่าเขาเห็นกีเดียวในโลกไม่เลยเขาเห็นเป็นหมื่นกีถูกค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปตรวจเลยเพื่อสุขภาพเราแก้เร็วๆกว่ามันจะได้1ประหยัดเงินด้วยนะจริงๆประหยัดเวลาด้วยแล้วอีกอย่างเนี่ยพอรู้ว่าไม่เป็นอะไรสมมติไม่เป็นอะไรเนี่ยก็สบายใจนะคะฝากผลงานหน่อยจ้ะได้ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะช่อง Satis มีทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Instagram Twitter มีหมดนะคะชื่อ Satis ไปดูได้และนำเทรนด์สดๆคนนี้นะคะต้องไปติดตามจริงๆนะคะ Satis ค่ะขอบคุณมากสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะก็ฝากเลยนะคะคอมเมนต์เรื่องราวที่เราคุยกันว่าเรื่องของกียังไงก็ได้เป็นคำถามก็ได้เนาะนี่คือ EP แรกถามมาได้เลยเราจะเอาคำตอบเนี่ยมาแชร์กันนะคะเหมือนกับว่าน้องสู่พี่หรือเพื่อนสู่เพื่อนก็ได้นะคะฝากกดไลค์ subscribe คอมเมนต์แล้วก็แชร์เยอะๆเลยค่ะแชร์สนั่นเลยแต่พอคอมเมนต์เนี่ยขอให้ respectful กันนะคะ see you next time bye แต่คือล่าสุดนี้ก็เป็นคนพบชาวทวิตเตอร์ได้ร่ำสอนมาอีกแล้วว่าร่ำสอนว่าอะไรคือปกติถ้าสมมติว่าเราจะเป็นแบบ on top ใช่ปะถ้าเราแค่นั่งยองๆอันนั้นมันจะเมื่อยให้ดิฉันก็ต้องเราจะเคยทำท่านี้อยู่แล้วก็คือการคุกเข่าลงไปแล้วช่วยแบบเหมือนใช้ตูดตัวเองในการยกแทนไม่ใช่คุกเข่าใช่ทำอยู่แล้วเพราะฉันเหนื่อยใช่มันก็จะช่วยได้เหมือนกันก็ช่วยแก้ขัดไปแต่ว่าแต่เธอรู้ไหมว่าฉันคิดว่าทำไมคุกเข่าเหมือนกับเขาไม่ชอบเท่ากับนั่งยองๆวะก็เคยแบบสู้กับใจจะขาดชีพแคบขาดแต่ก็มีหลายครั้งที่แบบว่าเร็วๆฉันบอกอย่างนี้เลยเพราะบางทีรู้สึกเหมือนกับมีเซ็กที่โกรธกันแต่ตอนแรกแบบเย่พอขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบเหมือนกับมันจะใกล้เราก็โอเคได้แล้วแล้วมันก็ยังไม่มาอีกใช่แบบว่าI'm gonna go down I'm gonna count to 10แล้วรู้สึกว่ามันคือเซ็กหรือมันคือการทำโทษหรือมันคือการโกรธกันอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นอีกฟิลหนึ่งก็เป็นฟิลโกรธเป็นอีกมูดหนึ่งดี